อมรสุริยะครับเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ตรงเลยครับยิงขึ้นมาให้กับนัทพลค่ะตีได้ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดมากนะคะเข้าไปตีบีแซ่ค่ะตัวไม่ได้สูงนะคะแต่อาศัยความหนักหน่วงนะอมรสุริยะเสิร์ฟมายกขึ้นมาฝั่งนี้ตีเปิดเลยครับวันนี้ณัฐพลเปลี่ยนลงมานี่ก็ช่วยทีมได้เยอะนะคะโดยเฉพาะบอลเนี่ยค่ะวิ่งเล่นนะคะวิ่งเข้าไปตีตรงกลางบ้างโค้งบ้างนะคะที่เห็นว่าคนที่เล่นบอลสูตรของพิเซโร่มีณัฐพลคนหนึ่งแล้วก็อมรเทพคนหนึ่งที่เล่นได้ดีนะครับ